เรียนอาจารย์ดุษฎีเทคนิคนี้นะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนออุตสาหกรรมอีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญสำหรับในประเทศไทยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ถือว่าใหญ่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับก็คืออุตสาหกรรมพลาสติกครับก็คือแนะนำสมาชิกก่อนครับกระผมนายชนะยิ่งแสงครับดิฉันนางสาวศิริราลิตาสิงห์ค่ะค่ะดิฉันนางสาวนัทนาจันทร์ศรีค่ะครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะนักเรียนรู้ไหมครับว่าอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ยคืออะไรง่ายพลาสติกคืออะไรดีกว่ารู้ไหมครับไม่รู้ค่ะทุกวันนี้การดำรงชีวิตของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ใช้พลาสติกในการดำรงชีวิตเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกขวดน้ำทุกอย่างผลิตมาจากพลาสติกโต๊ะต่างๆเนาะวันนี้เราจะมาดูกันว่าพลาสติกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ไงและมีกระบวนการผลิตยังไงนะเริ่มเลยก่อนอื่นเรามาดูประวัติก่อนว่ากว่าที่เราจะได้มากว่าที่เราจะได้พลาสติกมาหนึ่งชนิดเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างมาดูกันเลยพลาสติกถูกสังเคราะห์ขึ้นในห้องทดลองเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วค่ะราวๆพุทธศักราช 2400 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อจอห์น เวสลีย์ ไฮแอตค่ะพลาสติกนั้นมีโครงสร้างพิเศษนะคะคือมีโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันยาวกว่าวัสดุชนิดอื่นมากมายนับพันเท่าเลยค่ะจึงทำให้พลาสติกมีคุณสมบัติที่แข็งแรงเหนียวยืดหยุ่นทนแรงกระแทกได้ดีไม่สลายตัวง่ายทนกรดด่างและสารเคมีอื่นๆพลาสติกส่วนใหญ่นั้นมีความหนาแน่นต่ำเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆนะคะในปริมาณเท่ากันพลาสติกจะมีน้ำหนักเบากว่าวัสดุอื่นๆมากค่ะจึงเป็นที่นิยมและใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อทดแทนวัสดุที่มาจากธรรมชาติค่ะสำหรับคนไทยนะคะเริ่มใช้พลาสติกในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2และใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้ค่ะจุดเริ่มต้นของพลาสติกนะคะเริ่มจากก๊าซธรรมชาติกลางอ่าวไทยค่ะถูกนำมาแยกจนได้ก๊าซที่เรียกว่าเอทิลีนก๊าซเอทิลีนนะคะจะเดินทางมาตามท่อเข้าสู่หม้อปฏิกิริยาซึ่งเป็นถังขนาดใหญ่นะคะจากนั้นก็เติมตัวเร่งปฏิกิริยาและสารเคมีลงไปจากก๊าซที่ไม่มีตัวตนก็กลายร่างเป็นแป้งฝุ่นที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนค่ะละลายอยู่ในของเหลวที่เรียกว่าเฮกเซนค่ะส่วนที่เป็นผงนะคะจะถูกนำมาเก็บไว้ในถังขนาดใหญ่ที่เห็นนี่แหละค่ะตรงนี้ตัวผงจะถูกส่งไปตามท่อเพื่อเปลี่ยนจากผงแป้งให้กลายเป็นเม็ดพลาสติกค่ะครับจากการที่ได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ากระบวนการได้มาซึ่งเม็ดของพลาสติกเนี่ยมีกระบวนการยังไงบ้างและมีการเก็บไว้ยังไงนะครับต่อไปเรามาดูว่าอุตสาหกรรมพลาสติกคืออะไรครับอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับถือเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญอีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับเพราะจะเป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยสนับสนุนให้อีกหลายๆอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์อุตสาหกรรมการใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนเป็นต้นเนาะนอกจากนี้นะครับประเทศไทยยังมีห่วงโซ่อุปทานของกลุ่มพลาสติกในประเทศที่ครบถ้วนอย่างสมบูรณ์คือมีการตั้งอุตสาหกรรมต้นน้ำหรืออุตสาหกรรมไม้พลาสติกที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยอุตสาหกรรมกลางน้ำหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับหรือคอสเวอร์เตอร์และอุตสาหกรรมปลายน้ำคือผู้บริโภคหรือผู้ที่ใช้อย่างพวกเรานั่นเองครับนี่ก็เป็นแผนผังเกี่ยวกับห่วงโซ่นะครับที่อุตสาหกรรมพลาสติกนะครับคือเมทีเรียลคืออุตสาหกรรมที่เก็บโพลิเมอร์หรือปิโตรเลียมเคมีต่างๆครับจากธรรมชาติเนาะมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคอนเวอร์ชันหรือการแปรรูปพลาสติกนะครับหลังจากนั้นเมื่อแปรรูปเสร็จก็ส่งต่อไปยังผู้บริโภคหรือผู้อุปโภคอย่างพวกเราที่ใช้กันทุกวันนี้ครับคุณสมบัติพิเศษของพลาสติกเนาะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอุตสาหกรรมพลาสติกเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ1เลยมีน้ำหนักเบาใช่ไหม2เลยยืดหยุ่นได้ไม่แตกหักเนาะ3มีความโปร่งใสอย่างเช่นขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำที่เราเห็นกันเนี่ยหรือแม้ถุงพลาสติกเนี่ยก็มีความโปร่งใสเนาะโปร่งแสงแล้วก็ไม่เป็นสนิมอย่างเรา
ที่เขาเอาถูน้ำเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกเนาะเพราะว่ามันไม่เป็นสนิมนั่นเองแล้วก็เหนียวยืดหยุ่นไม่ฉีกขาดเนาะมีขึ้นรูปได้ง่ายทันสมัยนะครับแล้วก็มีสามารถเปลี่ยนรูปมันได้หลากหลายแบบแล้วก็มีความสามารถทั้งในการแบบมีหลากหลายสีหุ้มแนบตามรูปร่างบรรจุภัณฑ์ก็คือเราสามารถทำให้มันขึ้นรูปเนี่ยเป็นรูปอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเนาะแล้วแต่ว่าเราต้องการรูปแบบไหนสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถผลิตตามที่ต้องการได้ต่อไปนะครับเรามาดูว่าพลาสติกเนี่ยจะมีกี่ชนิดกันพลาสติกเนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันเป็นใหญ่ๆครับแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันชนิดแรกคือเทอร์โมพลาสติกเนี่ยหมายถึงพลาสติกที่มีความสามารถในการหมุนตัวเมื่อโดนความร้อนและความดันนะครับแล้วก็จะแปลเปลี่ยนกลับไปเป็นสภาพเดิมนะครับเมื่อเย็นตัวลงจึงสามารถนำพลาสติกชนิดนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้เพราะว่าความร้อนนะครับไม่ทำให้โครงสร้างของพลาสติกครับเปลี่ยนแปลงไปก็อย่างเช่น PE หรือโพลีเอทิลีนโพลีโพรพิลีนโพลีเวนิลคลอไรด์นะครับโพลีเอไมด์โพลีเอเทอร์หรือกรดเพชรนะครับแล้วก็โพลีสไตรีนเป็นต้นนะครับแล้วก็พลาสติกอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือพลาสติกชนิดเทอร์โมเซนนะครับหมายถึงพลาสติกที่เมื่อขึ้นรูปด้วยความร้อนและความดันนะครับจะไม่อ่อนตัวอีกเนื่องจากความร้อนและความดันนะครับส่งผลให้ทำให้โครงสร้างของพลาสติกนะครับเปลี่ยนแปลงไปจึงไม่สามารถนำกลับมาหล่อใช้ใหม่ได้นะครับก็อย่างเช่นPF หรือฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์นะครับยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์เป็นต้นนะครับค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูกระบวนการผลิตของพลาสติกนะคะวัตถุดิบสำคัญในการผลิตพลาสติกก็คือเม็ดพลาสติกนะคะแต่ก่อนที่เราจะได้เม็ดพลาสติกมานะคะเราจะไปดูว่าเราได้อย่างไรนะคะอันแรกนะคะคือเราจะนำสารประกอบคาร์บอนที่เราได้จากการกัดลำดับส่วนนะคะมาเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า polymerization นะคะโดยปฏิกิริยา polymerization นี้นะคะจะเป็นการนำโมโนเมอร์หรือสารที่มีโมเลกุลเล็กๆนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะเป็นเอทิลีนนะคะเราก็จะนำเอทิลีนไปเกิดปฏิกิริยา polymerization แล้วได้โมเลกุลของสารที่ต่อกันเป็นสายโซ่ยาวนะคะอย่างตัวอย่างอันนี้เอทิลีนก็จะได้เป็นโพลีเอทิลีนนะคะก็คือเป็นสายโซ่ยาวนะคะเมื่อเราเกิดปฏิกิริยา polymerization แล้วนะคะเราจะได้สารลักษณะที่เป็นผงนะคะจากนั้นเราก็นำไปขึ้นรูปเป็นเม็ดพลาสติกนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปสร้างผลิตภัณฑ์นะคะโดยเราจะสามารถใส่สีของสารนะคะว่าเราต้องการเป็นพลาสติกสีใดนะคะลงไปดังรูปนะคะเพื่อสะดวกในการนำไปผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของโมโนเมอร์ที่เราใช้นะคะเช่นเอทิลีนนะคะก็จะได้เป็นโพลีเอทิลีนนะคะเมื่อเราไปทำปฏิกิริยา polymerization โพลีโพรพิลีนนะคะก็จะได้เป็นโพลีโพรพิลีนนะคะก็จะได้เป็นโพลีโพรพิลีนนะคะโดยแต่ละโมโนเมอร์ก็จะได้สารโพลิเมอร์ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันจะนำไปใช้สร้างผลิตภัณฑ์พลาสติกที่แตกต่างกันออกไปบางชนิดนำไปสร้างขวดน้ำบางชนิดนำไปสร้างเป็นถุงพลาสติกค่ะต่อไปอันนี้เป็นกระบวนการผลิตพลาสติกที่เป็นภาพรวมของกระบวนการนะคะโดยตอนแรกนะคะเมื่อเราได้เม็ดพลาสติกมาแล้วเราก็จะทำการขนส่งเม็ดพลาสติกเข้าไปในเครื่องผลิตแล้วทำการหล่อเหลวเม็ดพลาสติกนั้นจากนั้นส่งไปยังกระบวนการขึ้นรูปโดยกระบวนการขึ้นรูปนะคะจะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไปของแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างเช่นขวดน้ำก็จะทำการขึ้นรูปอีกแบบหนึ่งหรือถุงพลาสติกก็จะทำการขึ้นรูปอีกแบบหนึ่งนะคะเมื่อเราขึ้นรูปแล้วนะคะเราก็จะต้องทำให้พลาสติกแข็งตัวเพื่อให้มันคงรูปอยู่เป็นแบบนั้นนะคะจากนั้นก็นำไปผ่านกระบวนการตกแต่งและส่งออกมาก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะต่อไปนะครับจะเป็นรูปแบบการขึ้นรูปของ
พลาสติกแต่ละชนิดนะครับว่ามีรูปแบบการขึ้นรูปอย่างไรบ้างครับระดับแรกเลยรูปแบบแรกเลยคือการฉีดขึ้นรูปนะครับการฉีดขึ้นรูปเนี่ยคือนิยมทำใช้กับพลาสติกฝาปิดตลับนะครับถ้วยเป็นต้นเม็ดพลาสติกที่ใช้ก็จะเป็นโพลีสไตรีนโพลีโพรพิลีนแล้วก็ HDPE นะครับกรรมวิธีการผลิตจะใช้เครื่องฉีดนะครับต่อเข้ากับแม่แบบเม็ดพลาสติกนะครับจะถูกป้อนผ่านสกรูแล้วก็หมุนไปครับแล้วก็จะทำให้เกิดแรงดันสกรูเนี่ยจากหัวที่เม็ดพลาสติกลงไปเนี่ยจะมีขนาดช่องว่างระหว่างสกรูเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับพอเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับพอเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยส่งผลให้แรงดันภายใต้สกรูเนี่ยภายใต้แรงดันจะมีแรงดันสูงเขานะครับเพื่อผสมให้เม็ดพลาสติกเนี่ยเป็นเนื้อเดียวเนาะแล้วก็จะถูกฉีดเข้าสู่แม่แบบที่เราเตรียมไว้แล้วก็เมื่อเย็นตัวลงเนี่ยก็จะได้แบบตามที่เราต้องการนั่นเองครับนี่ครับนี่ก็คือเครื่องเนาะอย่างที่บอกครับเมื่อกี้อันนี้คือเม็ดพลาสติกเนาะพอใส่ลงไปปุ๊บก็จะไปเรื่อยๆก็จะทำให้ลองไปเรื่อยๆนะครับพอถึงตรงปลายเนี่ยก็จะมีแรงดันสูงมากพอมีแรงดันสูงมากก็จะฉีดเข้าแบบที่เราต้องการครับพอฉีดเข้าแบบที่เราต้องการเนี่ยเสร็จปุ๊บพอมันเย็นตัวลงมันก็จะได้ตามรูปแบบที่เราต้องการนั่นเองครับนี่คือขั้นตอนครับตัวแรกเลยมีวัตถุดิบนะครับเป็นเม็ดพลาสติกแล้วก็อบไล่ความชื้นออกไปแล้วก็หล่อในเอ็กซ์ตรูเดอร์นะครับแล้วก็ฉีดน้ำพลาสติกเข้าโหมดนะครับแล้วก็หล่อชิ้นงานแล้วก็ตัดตกแต่งชิ้นงานครับแล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอกระบวนการผลิตการฉีดขึ้นรูปไปแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ได้จากการฉีดขึ้นรูปเนี่ยก็อย่างเช่นแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนาะชิ้นส่วนรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆซึ่งของใช้ในครัวเรือนเนี่ยอย่างเช่นกระมังถ่านหม้อโต๊ะอะไรที่ตักโป่งเลยแล้วก็ของเล่นเด็กต่างๆนะครับที่จะนิยมฉีดขึ้นรูปกันนะครับต่อไปเป็นกระบวนการในการผลิตพลาสติกนะครับต่อไปจะเป็นการอัดขึ้นรูปนะคะ compression molding นะคะการอัดขึ้นรูปนิยมใช้ในการผลิตถ้วยจานแบบทอร์โมเซตนะคะในพลาสติกที่ใช้เป็นเช่น PF หรือว่า UF นะคะกรรมวิธีจะใช้เรซินนะคะที่เป็นผงนะคะเติมลงในแม่แบบนะคะแล้วอัดขึ้นรูปด้วยความร้อนปล่อยให้พลาสติกเย็นนะคะแล้วค่อยแยกแม่แบบนะคะออกจากกันค่ะ
อันนี้เป็นกระบวนการคร่าวๆนะคะอันดับแรกก็จะมีวัตถุดิบของเรานะคะอาจจะเป็นโผเป็นยานินก็ได้ค่ะโผแรกความชื้นนะคะแล้วก็อุ่นวัตถุดิบนะคะให้อ่อนตัวลงค่ะจากนั้นก็ค่อยใส่วัตถุดิบลงในแม่แบบหรือแม่พิมพ์นะคะแล้วก็การอัดให้เต็มช่องว่างค่ะจากนั้นนะคะก็เปิดแม่พิมพ์แล้วก็นำชิ้นงานออกมาได้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นวิดีโอค่ะค่ะจากที่ได้ชมคลิปกันไปเรียบร้อยนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์นะคะจากการอ่านทั่วโลกค่ะมีอะไรกันบ้างนะคะก็จะมีพวกจานชามถ้วยช้อนนะคะหรือเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะรวมไปถึงที่เขียบบุหรี่เป็นต้นนะคะค่ะวิธีการต่อไปคือการเป่าขึ้นรูปค่ะหรือโมดิ้งนะคะจะเป็นการเป่าขึ้นรูปขวดพลาสติกเริ่มด้วยวัตถุดิบก็คือเป็นพลาสติกชนิด HDPE นะคะ PPPE เป็นต้นค่ะนำเม็ดพลาสติกมาหลอมใน extruder นะคะแล้วก็ใช้ความร้อนค่ะจากนั้นนะคะก็ใช้สกรูค่ะในการอัดพลาสติกเหลวนะคะโดยใช้หลักการขับเคลื่อนสกรูนะคะและก็ปิดเปิดด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะส่งผ่านหัวไดเฮดค่ะออกมาเป็นทรงกระบอกนะคะจากนั้นค่ะโมจะเคลื่อนตัวมาประกบนะคะแล้วก็เป่าลมเข้าไปค่ะโดยใช้อากาศอัดนะคะเพื่อให้พลาสติกขยายค่ะจากนั้นก็จะมีน้ำเย็นนะคะเพื่อทำให้มันแข็งตัวนะคะแล้วก็โครงรูปนะคะตามแม่พิมพ์ที่ต้องการค่ะตามรูปต่อไปนี้นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สรุปออกมาจากที่พูดเมื่อกี้นะคะก็จะมีวัตถุดิบนะคะเข้า extruder นะคะเพื่อหลอมเหลวนะคะแล้วก็ผ่านหัวไดเฮดค่ะจากนั้นก็จะเป่าขึ้นรูปให้เป็นรูปต่างๆนะคะแล้วก็ใช้น้ำหล่อเย็นค่ะเพื่อให้แข็งตัวแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์นะคะผลิตภัณฑ์ก็มีดังนี้ค่ะค่ะอันนี้เราจะไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ In Lesson 1, you saw the single screw extruder. The screw rotates, but does not move back and forth. The extruder feeds plastic either directly to the die head or to an accumulator. There are two types of accumulators. The first we will show is the reciprocating screw accumulator. In this design, the screw can rotate and move back to allow plastic to accumulate ahead of the screw. Then, when there is enough plastic ahead of the screw stops rotating, and a hydraulic piston forces the screw forward. The plastic flows through the die head to make a parison. An important part of this design is the check ring or valve. At the end of the extruder screw, when the screw rotates, the check valve allows the plastic to go only in the forward direction past the tip of the screw. When the screw is pushed forward, the check valve closes to keep plastic from flowing back up the screw flights. The plastic flows through the die head, making a parison. Then the cycle repeats. As a general rule, we want the plastic to have the correct temperature when it leaves the extruder. We should not change its temperature in the die head. The die head has its own heater bands and temperature controls. They should be used to maintain the plastic temperature, not change it. The more common type of accumulator is one that is built into the die head accumulator.
Here, the plastic enters the die head from the extruder. The plastic pressure forces the ram up. To minimize the heat history of plastic, it's best that the first plastic into the accumulator is also the first plastic out. This accumulator has a vertical slot at the side of the ram that continuously directs the plastic from the extruder into the base of the ram as the ram rises, so that the first plastic into the accumulator is the first plastic out. When enough melted plastic has been accumulated in the cylinder, the ram is forced down. The rate of Parison extrusion is an important control in the blow molding process. Varying this rate during Parison formation is called programming, and it's covered in Lesson 7. ค่ะผลิตภัณฑ์ก็มีดังนี้นะคะก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นขวดบรรจุภัณฑ์นะคะอย่างเช่นขวดน้ำมันเครื่องหรือว่าจะเป็นแกลลอนนะคะขวดแชมพูค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่มันทึบแสงนะคะไม่ใช่โปร่งใสเหมือนขวดน้ำที่เรากินนะคะครับต่อไปเป็นการขึ้นรูปแบบที่4เนาะคือการอัดรีดหรือ extrusion ครับเรามาดูกันว่าการอัดรีดเนี่ยคืออะไรการอัดรีดนะครับเป็นการใช้พลังงานที่เครื่องอัดรีดนะครับอัดโดยกระบวนการอัดเข้าไปนะครับโดยจะมีด้วยกัน6แบบนะครับซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่ารูปแบบของหัวใดจะเป็นยังไงเนาะเรามาดูหน้าตาของอันนี้ก็เป็นแบบที่1นะครับเป็นการขึ้นรูปแบบโบว์ฟิล์มนะครับคือการเป่าแบบหัวเป่านะครับต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบนะครับที่เรียกว่าชีสหรือฟิล์มเอ็กซ์ตรัคชั่นนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกกระบวนการที่เรียกว่าบิ๊กทูบหรือโปรไฟล์เอ็กซ์ตรัคชั่นนะครับเราจะอธิบายคร่าวๆให้ดูให้เห็นว่าเป็นมีอุปกรณ์อะไรบ้างในแต่ละรูปแบบเนาะต่อไปก็จะเป็นการเครื่องดึงเส้นใยนะครับใช้อุโมงค์ลดความร้อนเข้าคู่กับอาหารของเราครับนี่ก็จะเป็นการอัดรีดแบบนึงเนาะต่อไปเราชมที่วิดีโอเลยครับ The primary type of hot extrusion is direct or forward extrusion. In direct extrusion, the hot billet is loaded into a thick wall container and forced through an extrusion die secured in a holder. The force for extruding is applied by a ram along with an intermediate reusable dummy block. Metal flow from the die is in the same direction as the forward motion of the ram. Since the surface of the billet length slides along the wall of the container, extrusion force depends on the friction between the billet length and the container and the material. The friction portion of the force can be reduced by using lubrication. Force increases rapidly as the billet is upset to fill the container, then increases further as breakthrough force before extrusion begins. Upon breakthrough, the force declines as billet length decreases until a minimum force is reached. As the billet thins, the force rapidly rises again to continue metal flow radially toward the die opening. Resistance to deformation or force requirements increase markedly as the thickness of the butt or unused billet portion decreases. Hot extrusion is most commonly performed on horizontal hydraulic presses. Hot extrusion presses are usually rated in force capacity, which translates to the amount of pressure applied to the billet. That pressure depends on billet material and temper, its cross-section and complexity, length and temperature, extrusion speed and reduction or extrusion ratio. The extrusion ratio equals the cross-sectional area of the container liner divided by the cross-sectional area of the die openings. ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูการขึ้นรูปล้อนะคะหรือชมรม
warming นะคะค่ะก็คือมันจะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะซึ่งเราจะให้ความร้อนมันเข้าไปแน่นอนว่าถ้าเราให้ความร้อนมันเข้าไปแล้วพลาสติกมันก็จะอ่อนตัวนะคะด้านรูปนะคะตรงนี้จะเป็นแผ่นฟิล์มพลาสติกนะคะเมื่อให้ความร้อนเข้าไปแล้วแผ่นฟิล์มตัวนี้ก็จะอ่อนตัวจากนั้นจะใช้ลมอัดลงไปนะคะเพื่อให้พลาสติกนะคะเป็นไปตามรูปที่เป็นแม่พิมพ์ของเรานะคะอย่างเช่นภาพนี้นะคะก็จะได้เป็นเมื่ออัดลมเข้าไปแล้วเราก็จะได้พลาสติกที่ขึ้นรูปตามแม่พิมพ์ที่เราต้องการนะคะค่ะโดยผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการขึ้นรูปร้อนนะคะก็จะมีกล่องหรือภาชนะใส่อาหารนะคะพวกแผงยาหรือว่าพวกหลังคารถนะคะเป็นต้นค่ะต่อไปนะคะเราไปดูประโยชน์ของพลาสติกนะคะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆหรือว่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เป็นพลาสติกมากมายเลยนะคะอย่างเช่นเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะเป็นขวดน้ำหรือว่าเป็นกล่องใส่ของที่เป็นพลาสติกนะคะหรือว่าจะเอาไปทำเป็นกระเป๋าเครื่องเขียนนะคะหรือว่าเป็นเสื้อนะคะโดยอาจจะเป็นเสื้อกันฝนนะคะหรือเสื้อที่กันน้ำหรือว่ากันฝุ่นละอองค่ะต่อไปเป็นอันตรายจากพลาสติกนะคะส่วนใหญ่พลาสติกนะคะจะอันตรายก็ต่อเมื่อเรานำพลาสติกนั้นไปใช้ผิดวิธีหรือไม่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นอันแรกจะเป็นขวดน้ำนะคะโดยขวดน้ำปกติบางประเทศนะคะเขาจะทำเอาไว้เพื่อใช้เพียงครั้งเดียวนะคะแต่ถ้าเรานำมันกลับมาใช้ซ้ำนะคะจนมันเสื่อมสภาพก็อาจจะทำให้เราได้รับอันตรายจากพลาสติกนั้นได้อันที่สองนะคะก็เหมือนกันนะคะพลาสติกบางชนิดนะคะไม่อาจจะโดนความร้อนได้ถ้าพลาสติกนั้นโดนความร้อนอาจจะทำให้สารเติมแต่งปรับปรุงคุณภาพเช่นสารพลาสติกไซเซอร์นะคะพาราเลตนะคะหรือสีนะคะที่เติมแต่งลงไปซึ่งมีส่วนประกอบของตะกั่วและแคดเมียมนะคะแพร่กระจายออกมาได้นะคะเช่นพวกถุงร้อนนะคะหรือว่าพลาสติกห่ออาหารเป็นต้นค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือเป็นโฟมนะคะโฟมก็เหมือนกันนะคะถ้าได้รับความร้อนมากๆหรือเราใส่อาหารที่ร้อนมากๆหรือนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะโฟมก็อาจจะละลายออกมาในอาหารนะคะทำให้เราเมื่อรับประทานอาหารเข้าไปนั้นก็จะได้รับอันตรายจากโฟมได้ค่ะทางกลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ